5 สัญญาณว่าเขากำลังหมดใจกับคุณ 1. เขาเริ่มไม่สนใจคุณเหมือนเมื่อก่อน 2. บทสนทนาของคุณเริ่มเหลือแค่เรื่องทั่วไป 3. เขาเริ่มหงุดหงิดกับเรื่องเล็กๆ 4. เขาเริ่มใช้ชีวิตของเขาโดยไม่มีคุณอยู่ในนั้น 5. ความเงียบเริ่มมากกว่าคำพูด และถ้าคุณเริ่มเห็นหลายสัญญาณพร้อมกันนั่นอาจหมายความว่าเขาหมดรักคุณแล้ว